เราอยู่กันที่เดอะราวคาเฟ่ค่ะคาเฟ่ที่นี่สามารถมองเห็นวิวองค์พระใหญ่แห่งวัดม่วงมองเห็นวิวธรรมชาติทุ่งนาสวยงามมากค่ะเห็นองค์พระองค์ใหญ่ๆอยู่ด้านนู้นเลยค่ะ Rewind selector. Rewind selector. Rewind selector. ช็อกโกแลตรูปรองเท้าค่ะ น่ากินมากเลยช็อกโกแลตสีแดงหอมเดอะลาวคาเฟ่มีมุมถ่ายรูปสวยๆเพียบเลยค่ะ ชิลมากๆเลยค่ะบรรยากาศท้องทุ่งนาและรถเฟียนถ่ายรูปสวยมากค่ะ แล้วก็มองเห็นองค์พระใหญ่ด้านหลังด้วยค่ะ ครูจาชาแนลพาทุกคนมาที่วัดม่วงค่ะอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง ที่นี่มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ แล้วก็ดอกบัวที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยค่ะ ที่นี่บริเวณอุโบสถบริเวณกีบบัวจะมีครูบาอาจารย์สายต่างๆให้เราได้กราบไหว้เคารพบูชากันค่ะเดี๋ยวเรามาไหว้พระประธานในโบสถ์ที่นี่มีจิตรกรรมฝาผนังที่งดงามมากค่ะเรื่องราวของพระพุทธเจ้า ตรงนี้เป็นพระวิหารแก้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันเลยค่ะ ข้างในสวยมากค่ะ บันไดพญานาคสวยมากเลยค่ะ สีเงินกับสีทอง พระวิหารแก้วรัตนพามสุวรรณปานโอ้ยสวยมาก สวยมากมากพระเยอะมากๆเลยค่ะมีองค์แม่ด้วยค่ะองค์นี้คือพระแม่อุมาเทวีค่ะงดงามมากๆโอมสานติสานติสานติพระพิฆเนศเราไปไหว้พระกันค่ะจุดบูชาธูปเทียนแพอันนี้สักการะตามกำลังศรัทธาหลวงปู่แหวนหลวงปู่มั่น
พระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ สีเหลืองอร่ามงดงามมากๆค่ะ ความสูง 95 เมตร และหน้าตักกว้าง 63.5 ค่ะ ใหญ่มากๆเลยค่ะ ที่นี่คือพระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดในโลก เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้ข้างในกันค่ะ หลวงพ่อใหญ่หรือพระพุทธมหานวมินทร์ศักยมุนีศรีวิเศษชัยชาญ วางศิลาฤกษ์ในวันที่ 9 มีนาคม 2534 และสร้างเสร็จในวันที่ 27 กรกฎาคม ปี 2550 มูลค่าก่อสร้าง 106,586,190 บาทค่ะ งดงามมากๆ ใช้ระยะเวลาในการสร้าง 16 ปี เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้แล้วเราไปขอพรวิธีการขอพรก็คือ ขอพรบริเวณที่พระหัตถ์ของพระองค์ บันไดพญานาคสองข้างสวยงามมาก ทางขึ้นบันไดพญานาคงดงามมากค่ะ หลวงพ่อเกษมและศรัทธาพุทธศาสนิกชนชาวไทย ร่วมกันสร้างเพื่อถวายรัชกาลที่ 9 ค่ะ องค์ใหญ่มากค่ะ วิธีการขอพรเราเอานิ้วไปแตะที่พระหัตถ์ของพระองค์นะคะ แล้วก็ขอพร ครูจาได้ไปขอพรโดยการใช้นิ้วแตะที่พระหัตถ์ขององค์พ่อใหญ่เสร็จแล้วนะคะขนลุกมากๆเลยค่ะ รู้สึกได้รับพลัง รู้สึกว่าพรที่ขอต้องสำเร็จแน่ๆเลยค่ะรู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะขนลุกมากนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะศิลปะการต่อสู้นี่แหละครับป้องกันคนที่รักป้องกันประเทศชาติของเราไว้ บริเวณนี้เป็นสวนวรรณคดีเรื่องพระเวสสันดรชาดกค่ะงดงามมากๆวรรณคดีไทยพระอภัยมณีนางผีเสื้อสมุทรค่ะและนางเงือกสวยมากผีเสื้อสมุทรหุ่นดีมากพระพุทธเจ้าทรงโปรดเทวดางดงามมากๆค่ะพระรามทศกัณฐ์และหนุมานนินเอกด้วยค่ะพระรามกับทศกัณฐ์สวยมากบริเวณนี้เป็นสวนนรกสวรรค์นะคะอันนี้เป็นเป็ดให้เรารู้จักการทำความดีและเว้นความชั่วค่ะถ้าทำความชั่วก็จะลงกระทะทองแดงแบบนี้นะคะเป็นการสะท้อนให้เรารู้จักการทำความดีค่ะถ้าทำผิดโดนลงโทษแบบนี้ค่ะต้องปีนต้นงิ้วนะคะบาปเมื่อครั้งเป็นมนุษย์ชอบแย่งผัวคนอื่นเขาลิ้นจะยาวแบบนี้ค่ะบาปเมื่อเป็นมนุษย์ชอบกินเหล้าไม่ทำบุญกุศลสร้างแต่ความชั่ว
เมื่อตายยมทูตก็นำมาเอาน้ำทองแดงกรอกปากน่ากลัวค่ะ บาปเมื่อเป็นมนุษย์ชอบตกปลาตกกุ้งแทงเต่า เมื่อตายยมทูตก็เอาเหล็กแหลมแทงได้รับความเจ็บปวดเป็นยิ่งนักน่ากลัวค่ะ วันนี้ครูจะพามาชมวัดม่วงที่มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่มากๆ โบสถ์แก้วอันศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็วิหารที่สวยงามพร้อมทั้งดอกบัวที่ใหญ่และสวยมากๆ และร้านกาแฟเดอะราวคาเฟ่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทริปหน้าครูจะพาไปเที่ยวที่ไหนแล้วติดตามชมกันนะคะทริปนี้บ๊ายบายค่ะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้โปรดกดไลค์และกด Subscribe ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ